ปิดแล้วครับอาจารย์ครับเจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยเป็นไงภาพเสียงโอเคครับอาจารย์ครับโอเคเราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรดีวันนี้วันนี้มีคำถามมาจากญาติธรรมครับอือหือทำไมการที่เราศึกษาธรรมะทุกคนต้องเห็นว่าเราเป็นคนบ้าด้วยคะพูดให้เราว่ามันบ้าไปแล้วมันหลงไปแล้วทั้งที่เป็นเรื่องประเสริฐสมควรประกาศบอกทำไมทุกคนถึงมองว่าเป็นบ้ามันเป็นสิ่งที่คือมันเป็นเรื่องของความเห็นของคนนะเมื่อไรก็ตามที่เราเห็นคนที่เขาไม่เหมือนเรานี่นะก็จะว่าคนนั้นแปลกคนนั้นบ้าเนาะแต่ถ้าเรารู้จักประโยชน์รู้จักโทษด้วยตัวเองชัดแล้วมันก็ไม่ได้ไปถามใครนะสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับความรู้ของใครของมันซึ่งความรู้ของคนมันไม่เหมือนกันนะความรู้ของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากันนะแล้วแต่ใครเห็นว่าอะไรเป็นประโยชน์นะเราเห็นใครที่ไม่เหมือนเราเข้าไปตัดสินเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะไม่ต้องเข้าไปตัดสินมันอยู่ที่พฤติกรรมมันอยู่ที่การกระทำนะถ้าเกิดว่าพฤติกรรมหรือว่าการกระทำของเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะไม่ไปถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้เรียกว่าขโมยก็ดีไม่ไปประทุษร้ายผู้อื่นนะไม่ไปพูดดูหมิ่นเขานะไม่ไปกระทบกระเทียบไม่ไปสอดเสียดไม่ไปยกตนข่มใครเนาะมันก็ไม่ทำให้สติปัญญาของตนเสื่อมถอยเนี่ยมันก็ตั้งอยู่ในความรับผิดชอบกายวาจาใจของตนเองนะเป็นผู้ประพฤติตนอยู่อย่างเป็นปกติบางครั้งเราไปเห็นใครเขาที่เขาไม่เหมือนเราก็อาจจะมองว่าเขาแปลกสำหรับเราก็ได้นะมันเป็นเรื่องของความเห็นความรู้เฉพาะบุคคลเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไปถามถึงพระพุทธเจ้าท่านมีความเห็นให้คนที่เห็นโทษในวัฏฏะเห็นไหมเห็นโทษในการยื้อแย่งแข่งขันนะเห็นเราออกมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยใจเห็นไหมเคยได้ยินเหมือนกันท่านว่าในปราสาทพระราชวังที่มีแบบคนอยู่กันอย่างหนาแน่นปราสาทนั้นเป็นปราสาทหลังใหญ่นะถ้าจะเปรียบเทียบเนาะถ้าจะเปรียบเทียบก็คือถ้าเกิดว่าเรามองไปในห้างสรรพสินค้านะเป็นอาคารหลังใหญ่อย่างเงี้ยแต่ภายในบรรจุคนที่ลุ่มร้อนอยู่ด้วยภายในเห็นไหมภายในบรรจุไฟอยู่ลุ่มร้อนอยู่นะสถานที่นั้นก็ไม่เป็นสถานที่ที่น่าลื่นเริงนะความเห็นในความยินดีพอใจของคนก็ไม่เท่ากันเห็นไหมต่างกับคนที่อยู่ในพื้นที่ว่างเปล่านะอยู่ใต้ต้นไม้นะแต่ใจสงบระงับใช่ไหมอยู่แบบไม่มีอะไรแต่ใจมีความสงบระงับเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องดำเนินไปนะท่านกับยกย่องสรรเสริญว่านะสิ่งนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ลื่นเริงบันเทิงเป็นสิ่งที่น่าอยู่ความเห็นนะเนาะความเห็นของคนที่มองไม่เหมือนกันนั่นเองนะเรื่องของความเห็นเราเอาความเห็นของใครเป็นหลักไม่ได้นะเราต้องรู้ได้ด้วยตนเองว่าอะไรจะเป็นประโยชน์ว่าอะไรจะเป็นโทษได้ด้วยตนเองนะ
ต้องรู้ด้วยตัวเองนั่นเองเนาะการเจริญสติในชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆทำอย่างไรดีครับ ก็ทำหน้าที่ให้ดีไงทำหน้าที่ของตนให้ดีนะก็มีสติในการดำเนินชีวิตไปในชีวิตประจำวันนะทำงานก็ทำงานคนเรียนก็เรียนก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนนะนั่นแหละมันก็มีสติประกอบอยู่ในนั้นทำหน้าที่ของตนให้ดีนั่นเองนะมันเกี่ยวกับการปฏิบัติยังไงครับอาจารย์ครับ อะไรนะทำหน้าที่ให้ดีเนี่ยมันเกี่ยวกับการปฏิบัติยังไงครับ ทำหน้าที่ของตนเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบนะคือมันมีใจเป็นอารมณ์เดียวนะมีใจตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวถ้าเกิดว่าเราทำหน้าที่ของตนไม่ดีก็คือเราทำงานแต่ใจเรามันไม่ตั้งมั่นอ่ะเมื่อใจไม่ตั้งมั่นมันก็กังวลเรื่องอดีตเรื่องอนาคตอย่างนี้นะไม่มีกำลังของความตั้งมั่นแต่ถ้าเราทำหน้าที่ของตัวเองดีคือตั้งใจทำงานดีมันก็มีกำลังของความตั้งมั่นคำว่าน้อมถึงพระพุทธเจ้าคืออะไรคะพระอาจารย์ น้อมถึงพระพุทธเจ้าคือรำลึกถึงคุณของท่านคือรู้จักคุณของท่านจะเห็นคุณของท่านได้เนาะก็ต้องเห็นคุณของท่านก่อนถึงจะระลึกได้เหมือนกับการฝึกกรรมฐานเนี่ยถ้าเราไม่เคยมีจิตใจที่เป็นปกติคืออยู่เฉยไม่เป็นอย่างเงี้ยนะมันก็จะคุ้นชินไปกับความคิดในอดีตในอนาคตนี่คือปกติของมันปกติของมันแต่ถ้าเกิดว่าเราเคยให้ทานก็ดีเราเคยรักษาศีลแล้วไม่เคยเบียดเบียนใครเนาะเอางี้ถ้าชีวิตของเรานี่ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครปกติทำหน้าที่ของตัวเองไม่เบียดเบียนสังคมไม่ทำให้พ่อกับแม่เดือดร้อนลำบากใจใช่ไหมชีวิตมันก็เป็นปกติพอเหมาะแก่การเรียนรู้แต่ถ้าเกิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเบียดเบียนคนอื่นมันขโมยของเขามันโกหกเขาต้มตุ๋นหลอกลวงอย่างเงี้ยนะแสวงหามาในทางที่ผิดเนี่ยมันก็มีความร้อนใจอยู่เมื่อมีความร้อนใจอยู่ก็ทำให้เรียนรู้ได้เรียนรู้แบบมันเรียนรู้ไม่ได้นะคือจิตที่ไม่เป็นปกติเนี่ยมันก็ระลึกไม่เห็นนะเมื่อระลึกไม่เห็นมันก็เลยเห็นแต่การดิ้นรนของตัวเองจนบางครั้งเข้าใจว่าโลกทั้งโลกจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นเท่านั้นนะถ้าเราจะระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าได้เราก็ต้องรู้จักธรรมะของท่านนะรู้จักว่าธรรมะของท่านเกื้อกูลประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ได้ยังไงเกื้อกูลประโยชน์ต่อมนุษย์ได้ยังไงเห็นไหมถ้าเราไม่รู้จักมันก็ระลึกไม่ได้นะระลึกไม่ได้มันจะต้องรู้จักก่อนถึงระลึกได้เหมือนอิติปิโสภควาเนี่ยนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เคยศึกษาเลยมันก็ไม่เห็นนะแต่ถ้าเราได้ศึกษามาบ้างเราก็จะรู้จักว่ามีแบบนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ยโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถีอย่างเนี้ยเป็นผู้รู้แจ้งโลกเห็นไหมไม่มีใครจะฝึกบุรุษได้เสมือนพระองค์แล้วไม่มีใครจะยอดเยี่ยมที่สามารถฝึกบุรุษได้ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเนี่ยเหมือนอย่างพวกเราแม้การเวลาจะผ่านมา 2,500 แม้พระองค์จะปรินิพพานมานานแล้ว 2,560 ปีแต่พวกเราก็ยังมีเคารพด้วยความอัศจรรย์ในคำสอนของท่านอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้จักมันก็ระลึกไม่ได้นั่นเองนะการศึกษานั่นแหละทำให้เรารู้จักคุณของธรรมะเมื่อเรารู้จักธรรมะเราก็จะเห็นคุณของพระพุทธเจ้านั่นเองนะ
คือเงื่อนก็คือเราต้องเคยเห็นธรรมะก่อนใช่ไหมครับพระอาจารย์ เรา ครับ ต้องรู้จักคุณค่าของธรรมะเราถึงจะรู้จัก ถ้าเราไม่รู้จักคุณค่าของธรรมะเนี่ยเราก็จะสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหมอันนี้คือธรรมดาทำไมคนทุกวันนี้ถึงไม่ได้สนใจธรรมะถึงไม่ได้คิดว่าธรรมะเป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐเพราะยังไม่ได้ศึกษานะเขาผิดไหมไม่ผิดนะเพราะเขายังไม่ได้ศึกษาเฉยๆนะแต่เมื่อไหร่ที่เขาได้ศึกษาเขาจะรู้ชัดขึ้นนะเขาจะรู้ชัดขึ้นได้แต่ทุกวันนี้การแบ่งปันธรรมะเนี่ยมันหลากหลายถูกบ้างผิดบ้างมันแบบมันทำให้คนสับสนเหมือนกันนะทำให้คนสับสนเหมือนกันนะมันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยวาสนาของคนด้วยนะตรงนี้มันสุดวิสัยเราถึงบอกว่าเมื่อก่อนพระพุทธเจ้าทรงแสวงหาแก้ไขความเห็นผิดให้กับสรรพสัตว์ใช่ไหมเมื่อก่อนยังไม่มีพุทธศาสนาเนาะก็ไปแก้ไขความเห็นผิดให้กับคนอื่นใช่ไหมแต่วันนี้เรามาแก้ไขความเห็นผิดให้กับพุทธศาสนาด้วยกันเอง แก้ไขความเห็นผิดให้กับพวกเดียวกันเองเห็นไหมมันกลับกันนะ ถามครับเมื่อเราฝึกอานาปานสติจนจิตมีกำลังตั้งมั่นในสมาธิเราจะเห็นสภาวะการเกิดดับได้เร็วมากโดยไม่เข้าไปคิดปรุงแต่งในสภาวะนั้นอย่างนี้เรียกว่าตัวสติรู้ทันไหมครับสาธุครับใช่แล้วเรียกว่าสติมีกำลังนั่นเองเมื่อสติมีกำลังเนี่ยความคิดที่มันปรุงแต่งเราจะไปเห็นมันเท่าทันนะถ้าเกิดว่าสติไม่มีกำลังเราก็เห็นไม่เท่าทันแล้วก็จะคล้อยตามความคิดนั้นไปนะสติเลยสำคัญมากก็เลยพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติให้ฝึกสติใช่ไหมครับอาจารย์ครับใช่แล้วคือสติเนี่ยเป็นทางสายเอกคือหนทางที่นำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์เนี่ยท่านเรียกว่ามหาสติปัฏฐานหลักเนี่ยคือสตินี่เครื่องระลึกนะความระลึกขึ้นมาได้ท่านเรียกว่าเป็นทางสายเอกที่นำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์มหาสติปัฏฐานสี่ในมหาสติปัฏฐานสี่ก็ประกอบด้วยกายเวทนาจิตธรรมนะกายเวทนาจิตธรรมนะแต่ถ้าคนได้ศึกษาอานาปานสติ16ขั้นตอนก็รวมลงมาอยู่ที่อานาปานสติเนี่ยมหาสติปัฏฐานสี่ถ้าคนได้ศึกษานะก็จะเห็นแจ้งประจักษ์ว่าโอ้ที่แท้ซ่อนอยู่ในลมหายใจเรานี่เองอานาปานสติ16ขั้นตอนเป็นเทคนิคที่ท่านสอนคืออานาปานสติลมหายใจเนี่ยมันมีสองระบบอัตโนมัติก็คือเป็นเองอีกอันหนึ่งก็คือแบบเทคนิคการเจริญอานาปานสติที่ท่านสอนนะก็ไปสู่ความวิเวกไปสู่ป่าเขาตั้งกายตรงดำรงสติอยู่เฉพาะหน้ากำหนดลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโทลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาวรู้ลมหายใจเข้าสั้นรู้ลมหายใจออกสั้นรู้ก็จะมีเทคนิคในการสอนให้เราเรียนกระบวนการกับอีกแบบหนึ่งท่านเรียกว่าเป็นแบบออโต้คือเป็นอัตโนมัติคือเป็นเองคนที่เป็นเองเนี่ยมันจะหนีไม่พ้นก็คือมันจะจับลมเองโดยอัตโนมัติคือหนีลมไม่ออกมันจะมาจับอยู่ที่ลมแล้วจะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นนะร้อนบ้างนะมือชามือมันจะเป็นความปั่นป่วนที่แบบเห็นทุกข์แบบอัตโนมัติคือเห็นแบบนี้ไม่ได้อะนะคือจะเห็นด้วยตัวเองเลยแล้วก็จะงงว่าตัวเองเป็นอะไรนะคือจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะนั่นแหละเป็นแบบอัตโนมัตินั่นเองนะมันจะทุกข์มากการปฏิบัตินี่ปฏิบัติเพื่อเห็นทุกข์เหรอครับอาจารย์ครับปฏิบัติเพื่อเจริญสติมีสติแล้วก็จะเห็นความจริงนะความจริงก็คือทุกข์นั่นเองปฏิบัติเพื่อเห็นความจริงความจริงของโลกก็ทุกข์นั่นเองนะ
พระอาจารย์การรักษาศีลห้าได้ แต่ข้อสุราขัดใจตัวเองไม่เคยได้ ขอวิธีการแก้ไขหน่อยค่ะ ต้องคบหาคนที่เขาไม่กินนะแล้วก็ฝึกสติให้มีกำลังนะคบหาครูบาอาจารย์คนที่เขายินดีในการประพฤติพรหมจรรย์แต่ถ้าเราวนเวียนไปเนี่ยเราอยากจะเลิกบุหรี่แต่ว่าเราวนเวียนไปหาคนสูบบุหรี่มันก็เปรี้ยวปากอยู่ตลอดเด้เปรี้ยวปากอยู่ออกมาฝึกตัวเองไม่ให้โคจรไปพัวพันเกี่ยวใช่ไหมคนอยากเลิกเหล้าเนี่ยถ้าเราเดินผ่านร้านเหล้าทุกวันเป็นไงว่ามันเปรี้ยวปากอยู่ตลอดเลยนะเดินผ่านทุกวันนี่จักหน่อยบ่มีหยังดอกจักหน่อยแต่ถ้าเราไม่เห็นเลยนะนั่นแหละคือการฝึกนะมันเราจะเห็นอารมณ์ที่มันบีบคั้นรุนแรงมากทีนี้โอ้นั่นแหละทุกข์ทีนี้มันก็หายในอารมณ์มันต้องมองเห็นบทสรุปของชีวิตเราจะจนตอกอยู่เพียงแค่นี้เหรอเราจะเป็นทาสของมันเนี่ยนะโอ้เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้กินมันโตขึ้นมาสักหน่อยทำไมใจเรามันอ่อนแอได้ขนาดนี้เอาวะอย่างเงี้ยนะมันก็จะเห็นนะสาธุเจ้าค่ะ จิตที่หลุดพ้นแล้วเป็นอย่างไรคะ มันอธิบายไม่ได้หรอกมันเหนือคำอธิบายเนาะจิตที่หลุดพ้นแล้วท่านเรียกว่าพระอรหันต์นะเป็นผู้อยู่เหนือโลกนะอยู่เหนือกามภพรูปภพอรูปภพนะเป็นผู้รู้จักทุกข์อย่างแจ่มแจ้งรู้จักเหตุแห่งทุกข์อย่างแจ่มแจ้งนะเห็นความพ้นไปนะและรู้จักวิธีการปฏิบัติเพื่อให้พ้นไปด้วยอย่างแจ่มแจ้งด้วยตนเองเนาะที่พอพูดได้เนาะ พระอรหันต์เนี่ยครับอาจารย์ครับ ท่านเป็นตอนยังไม่ตายหรือว่าตอนตายแล้วครับอาจารย์ครับ มีตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีนะอย่างพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านก็บรรลุตั้งแต่มีชีวิตอยู่ เป็นตั้งแต่มีชีวิตอยู่นั่นแหละนะแล้วก็ใช้ชีวิตที่เหลือของท่านก็แบ่งปันเห็นไหมแบ่งปันความเห็นแก้ไขความเห็นผิดให้ถูกเห็นไหมหงายของที่คว่ำเปิดไฟในที่มืดบอกทางแก่คนหลงทางเห็นไหมอุปมาธรรมะของพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนกับบุรุษผู้ยืนอยู่บนยอดเขานะสามารถมองเห็นทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังทั่วทุกสารทิศสามารถบอกทางแก่คนที่กำลังหลงทางได้นะกับพระอาจารย์ตั้งแต่มีสติอยู่กับกายเมียด่าไม่ค่อยรู้สึกเลยครับ แต่คนอื่นด่าก็ยังมีตัวสู้อยู่ แต่ก็ยอมรับได้ครับ ใช่แล้วมันทำให้เรายอมรับได้ดีขึ้นนะเขาก็ต้องเห็นอะไรสักอย่างเนาะเขาถึงด่าเราได้นะ อะไรนะเขาด่าเวลาด่าอย่าด่าเจาะจงใช่ไหมไอ้ควายไอ้ม้าอย่าด่าอย่างนี้มันดูเหมือนคนจนต่อเกินไปให้ด่าว่าไอ้สัตว์ ให้เลือกหน่อย เผื่อจะได้เป็นกระต่ายบ้าง เนาะมันดูเหมือนคนจนต่อเกินไป บังคับแล้วเป็นเลย บังคับเราเกินไปนะให้เราได้เลือกน้อยเนาะ กับนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ การที่โยมไม่รู้สึกเศร้าหมองกับการเจ็บป่วยของญาติ เป็นเพราะโยมวางได้หรือว่าโยมใจร้ายเจ้าค่ะ มันแยกออกว่าของเขากับของเรามันคนละคนกันเรียกว่ามีสติปัญญาในการเห็นความจริง
ว่านั่นคือของเขานั่นคือภพของเขาเห็นไหมเราไปแบกเอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองไม่ได้นะเพราะว่าภพมันของใครของมันอาจารย์ครับเมื่อเราเห็นอย่างนั้นแล้วครับ แต่ทีเนี้ยเราจะวางใจยังไง เวลาจะไปอยู่กับไปปลอบใจเขาหรือว่าไปให้กำลังใจเขาเงี้ยครับ ก็ไปเยี่ยมเยียนก็ให้กำลังใจก็พูดคุยกันธรรมดานี่แหละก็ให้กำลังใจกันเขาเรียกว่ามันมีสมมุติก็แสดงออกอย่างเงี้ยนะแสดงออกตามสมมุติน้อมกราบพระอาจารย์ครับ การศึกษาเรียนรู้ตัวเองต้องทำอย่างไรครับ ต้องรู้สึกตัวแล้วก็กลับเข้ามารู้จักตัวเองนะรู้จักหรือเปล่าว่าตัวเองชื่ออะไรนะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะเป็นคนในเขตถิ่นไหนอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยศึกษาดูนะทำงานอะไรถนัดอะไรนะมีความชอบอะไรมีความไม่ชอบอะไรนะมีการแสดงมีข้อดีบ้างไหมหรือมีแต่ข้อเสียนี่คือกลับมาเรียนรู้ดูพฤติกรรมของตัวเองอารมณ์ร้ายหรืออารมณ์ราคะอย่างเงี้ยมาเรียนรู้ดูตัวเองรู้จักรู้ทันอารมณ์รู้ทันความคิดรู้ทันนิสัยนะรู้จักตัวเองรู้หรือยังว่าตัวเองจะไปไหนต่อรู้หรือยังว่าชีวิตของเราจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างนี่นะความชรามันรอเราอยู่นะเห็นไหมความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยถ้าเราไม่พิจารณาไม่เห็นนะก็จะทำให้เราเมาในวัยนะเพลิดเพลินมัวเมาแต่ถ้าคนที่เริ่มรู้สึกตัวเห็นไหมเห็นความชราเห็นความพอใจไม่พอใจนะเห็นความทุกข์ที่มันขังเราไว้อยู่ก็จะเริ่มกลับมาเรียนรู้ว่าเรากำลังไปไหนเราจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างเพราะมันมีความตายรอเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นความตายที่มันขยับเข้ามานะความตายความเป็นกับความตายนี่อยู่ด้วยกันเรียนรู้ดูก็จะเห็นเองซึ่งรายละเอียดของสิ่งที่เห็นของคนก็ต่างกันนั่นเองนะขอโอกาสครับอยากฟังเรื่องอาเทศนาปาฏิหาริย์ครับขอบคุณครับ ไม่รู้เหมือนกัน นะพูดไม่เป็นนะ ถามครับเวลาที่ผมนั่งสมาธิจนจิตมีกำลังแนบอยู่กับสมาธิเวลากำหนดจิตแผ่เมตตาให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเราจะรู้ได้อย่างไงว่าเขาได้รับหรือไม่ได้รับครับสาธุครับ เราไม่สามารถไปล่วงรู้นึกออกไหมเรารู้ได้ว่าเราทำได้เต็มที่แล้วนึกออกไหมเราทำได้เต็มที่แล้วนั่นคือสิ่งที่เราทำส่วนใครจะได้รับหรือไม่ได้รับนั่นไม่ใช่วิสัยที่เราจะไปรู้นะนมัสการครับพระอาจารย์การรู้สึกตัวเป็นอัตโนมัติอาการเป็นแบบไหนครับ มันก็จะนอนไม่ค่อยหลับนะรู้สึกตัวอยู่ตลอดนอนไม่ค่อยหลับเห็นความคิดเห็นอารมณ์ชัดอย่างเงี้ยเห็นความคิดเห็นอารมณ์ มันจะเป็นทุกคนเหรอครับที่ว่านอนไม่ค่อยหลับเนี่ยครับ ใช่ใช่ที่สติมีกำลังมากเนี่ยมันจะนอนไม่ค่อยหลับนอนน้อยตื่นเร็วแล้วก็จะเต็มอิ่มร่างกายมันจะถูกแยกออกเป็นเรื่องของร่างกายส่วนใจจะมีพละกำลังในการเฝ้ารู้เรียกว่าเห็นกายในชัดนะแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่ากายในยังไม่ชัดมันก็จะเกาะกายนอกกายนอกก็คือร่างกายเรากายในก็คือลมมันจะแน่นแต่ถ้าเราจับกายในแน่นแล้วเนี่ยมันจะแน่นมันจะรู้สึกตัวพ
ความรู้เนี่ยท่านเรียกว่าอารมณ์เดียวเรียกว่าเอกคตาอารมณ์เดียวตั้งมั่นรู้เด่นชัดกายนอกจะถูกแยกออกนะเมื่อกายนอกถูกแยกออกอารมณ์กามมันก็จะเหือดแห้งไปมันจะเป็นเองแต่ถ้าเกิดว่าสติของเรายังไม่ถึงระดับเอกคตาใช่ไหมมันก็จะมีอิทธิพลกับกามจะมีอิทธิพลกับคือไม่มีกำลังที่จะต้านทานมันได้นะมันเลยเป็นเหมือนน้ำวนเลยวนอยู่ในกามวนอยู่ในอารมณ์ของกามเพราะว่าสติมันยังไม่มีกำลังมันแค่รู้ตามกายนอกเฉยๆยังไม่มีหลักเข้าไปสู่กายในคือฐานของลมยังไม่แน่นนั่นเองนะมันจะเกื้อกูลกันกับศีลนะถ้าเราประพฤติปฏิบัติมันจะไม่มีความฟุ้งซ่านไม่มีความวิตกกังวลทำให้ความรู้ภายในเนี่ยตั้งเด่นได้ง่ายนะเรียนรู้ได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ระมัดระวังเลยเนี่ยไปเบียดเบียนคนนั่นเบียดเบียนบิดามารดาเบียดเบียนสังคมมันจะไม่เป็นปกติความเห็นมันจะคลาดเคลื่อนอยู่ตลอดปฏิบัติก็จะเนิ่นช้าแต่ด้วยความที่เราไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนสังคมไม่เบียดเบียนบิดามารดาไม่เบียดเบียนตนเองเนี่ยมันจะเกื้อกูลให้เราเรียนรู้ได้ดีเรียนรู้ได้เร็วตัวเนี้ยสำคัญศีลเลยสำคัญในการเจริญสติมันจะเกื้อกูลกันศีลเนี่ยศีลห้าหรือว่าศีลแปดหรือว่าศีลสิบครับพระอาจารย์ครับศีลห้านี่ก็เป็นพื้นฐานแล้วตัวหยาบๆศีลแปดก็เริ่มเป็นนักบวชที่เห็นโทษของกามแล้วเริ่มจะพังกงแล้วนะทำอย่างไรเวลาคนอื่นมากระทบถึงจะอดทนได้คะมันต้องฝึกบ่อยๆจนมีกำลังนะโดยเฉพาะใจมันพลิกอดทนบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆพอมันพลิกมันก็ปึ๊บมันก็ไม่แค่ไม่ถือโกรธยังเอ็นดูเขาด้วยยังรักเขาด้วยยังปรารถนาดีต่อเขาด้วยนะสอบถามครับรูปนามกับรูปนามคืออะไรครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นะตัวเรายังไม่พ้นแล้วจะบอกลูกอย่างไรคะเพราะโลกมันอยู่ยากถ้าเราวางใจไม่ได้ขอให้ลูกมีสติในการดำเนินชีวิตไม่ประมาทนะไม่ประมาทในคุณคนไม่ประมาทในศีลไม่ประมาทในทานไม่ประมาทในการเจริญจิตตภาวนาไม่ประมาทผู้อื่นไม่ประมาทตนเองนะ เราจะมีอุบายให้เด็กได้ฝึกไหมครับอาจารย์ครับเราจะมีอุบายยังไงครับมันก็เราพาทำนี่แหละก็คือฝึกแบบที่เราฝึกก็พาเขาเรียนรู้จาก5 นาที10 นาทีไปแล้วก็สอนให้เขาสังเกตด้วยการตั้งคำถามเห็นอะไรบ้างเห็นความพอใจของตัวเองบ้างไหมอย่างเงี้ยนะให้เขาแบบค้นเข้าไปลึกภายในใจตัวเองให้เขาเรียนรู้ให้มันค้นความรู้สึกของตัวเองผมมีเมียแล้วแต่แอบมีอีกคนนึงตอนนี้ผมอยากตัดเขาแต่เขาไม่ยอมตัดต้องทำยังไงดีครับก็ตัดตัวเองซะเลย นะถ่ายกันรอเนาะ ไม่อยากน้ำพื้นอีกเลยเดี๋ยวนี้โอ้ย
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ ขอกำลังใจในการปฏิบัติด้วยเจ้าค่ะ เวลาที่สวดมนต์แล้วขนลุกที่หัวที่ตัวนี่เรียกว่าอะไรเจ้าคะ ปิตินะเราไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะจงรีบขนขวายเนาะเสมือนว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของชีวิตนะไม่รู้ว่าจะมีอีกกี่วันสำหรับเรานะจงรีบขนขวายด้วยความไม่ประมาทเนาะสร้างสมบัติให้กับใจตน เรามีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาไปอยู่ต่างประเทศนะโดยปกติก็เป็นคนทุกข์ยากนี่แหละนะเป็นคนทุกข์เป็นคนยากจนค้นแค้นกัดฟันต่อสู้ดิ้นรนไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะทำงานนะพอทำงานเสร็จมาชีวิตก็ทุกข์ยากลำบากอยู่แล้วนะก็โอนตังมาให้เรานะกุฏิ2 หลังนะตอนแรกก็ส่งมาหลังหนึ่งก่อนนะแล้วก็ส่งมาให้อีกหลังหนึ่งนะแล้วก็ขอพรจากเรานะขอให้ผมแบบทำงานให้มีกำลังให้มีภาระให้มีขอพรเนาะขอพรขอกำลังใจจากครูบาอาจารย์เราเห็นเขาแล้วมันกระเทือนในใจเลยนะมันกระเทือนเลยว่าในโลกนี้ไม่มีใครอยากจะทุกข์ยากลำบากเลยนะทำไมต้องดิ้นรนไปทำงานไกลขนาดนั้นด้วยยอมเสียสละความทุกข์ยากลำบากของตัวเองแล้วนะยังมีน้ำใจแบบนึกถึงคนอื่นอีกอย่างเงี้ยนะนึกถึงคนอื่นอีกสร้างกุฏิมาช่วยเราสร้างกุฏิ2 หลังโอ้ทำไมใจเขายิ่งใหญ่เหลือเกินเราว่าเรามองว่าโอ้ใจคนแม้เขาจะเกิดแบบในความยากจนค้นแค้นนะแต่เขาก็มองเห็นประโยชน์ที่จะทำเกื้อกูลประโยชน์ต่อคนอื่นอยู่นะแม้ตัวเองจะทุกข์ยากๆหน่อยแต่ก็ยังขนขวายนะทั้งส่งทางบ้านนะทั้งทำงานส่งทางบ้านด้วยทั้งหัวใจเขายิ่งใหญ่มากเลยทำไมเขาถึงทำบุญปกติเนี่ยเราจะทำบุญให้เราทำงานจะได้เงินเท่าไหร่จริงไหมเราจะทำบุญกุฏิหลังนึงนี่ก็50,000เนาะค่าแรงค่าอะไรเนาะ50,000เราจะทำบุญเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราทำบุญเนี่ย1,000ก็เก่งแล้วนะตัวเองนะ1,000นี่ก็เก่งแล้วนะแต่นี่โอ้โหหัวใจเขายิ่งใหญ่มากเลยนะเขาขนขวายแล้วทำบุญแล้วเขาทำบุญเนี่ยเขาปรารถนาความเจริญงอกงามไพบูลย์เพราะเห็นว่าตัวเองเกิดมายากจนในชาตินี้ในอัตภาพนี้เราก็เลยให้พรให้พรว่าขอให้บุญนี้จงสำเร็จนะบุญที่เธอได้ทำเนี่ยมันสำเร็จนะคือมันได้เราว่ามันได้เปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ภายในนะเราว่านะมันสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนเลยมันเป็นสมบัติที่เธอฝังไว้ภายในดีแล้วด้วยนะเขาทำแบบไม่กลัวเลยนะเขาทำโอ้เราเนี่ยเขาเรียกกระเทือนใจกระเทือนใจกับสิ่งที่เขาทำมองเห็นประโยชน์ที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อคนก็ทำจะถามว่าเข้าใจทำอะไรไหมก็ไม่ได้เข้าใจอะไรลึกซึ้งหรอกเนอะไหมแต่รู้ว่าอยากจะขนขวายในการทำบุญเพราะตัวเองไม่เคยขนขวายมาเลยในการก่อนเมื่อรู้สึกตัวได้ก็เลยอยากจะทำบุญก่อนจะตายเฉยๆว่าอย่างนั้นก็ทำคนแบบนี้เขาเรียกว่าหัวใจยิ่งใหญ่มาก
นะสามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อผู้อื่นได้นะแม้จะมีน้อยนะแม้จะมีน้อย แต่ก็ขนขวายในการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนะแล้วว่าบุญที่เธอได้ทำเอาไว้เนี่ยมันฝังไว้ดีแล้วในใจของเธอนะจากทรัพย์ภายนอกกลายเป็นอริยทรัพย์ภายในนะทรัพย์ภายในนี้จะตามเธอไปตลอดนะจะไม่พาให้เธอตกต่ำหรอกนะถึงแม้ว่าเธอจะมีปัญหาเดือดร้อนสุดท้ายยังไงเธอก็ต้องมีคนคอยช่วยเหลือนะเทวดาไม่ปล่อยให้เธอทุกข์เพียงลำพังหรอกเพราะเธอมีใจที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจเราว่าก็เลยมาแบ่งปันกับพวกเราเพื่อจะเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนนะกราบนมัสการค่ะ สัญญาดับคืออะไรคะสาธุค่ะ มันลืมไง ไม่ใช่เป็นอัลไซเมอร์หรอครับ ลืมกินข้าว คล้ายๆกันไหมครับ มันใกล้ๆกันนะแต่ว่ามันมีความรู้อยู่นะมันเหมือนคนจำอะไรไม่ได้ แต่ก็รู้เรื่องอยู่อย่างเงี้ยนะเหมือนเราจำอะไรไม่ได้นะแต่ก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยมันคนละอันกันกับโรคอัลไซเมอร์นะคนละอันกันอันนั้นจำไม่ได้เลยนะ แล้วมันจะกลับมาเป็นปกติไหมครับอาจารย์ครับ มันก็มันก็เหมือนปกตินะแต่มันก็ไม่ปกติอีกนี่แหละมันเหมือนว่าเราเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งคือมันไม่มีเรื่องกวนใจมาก ไม่มีเรื่องกวนใจมากเนี่ย มันอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้มันจะทิ้งเลยอย่างเงี้ยนะเหมือนกับมันฉลาดขึ้นอะอะไรที่ไม่ได้เรื่องมันก็ทิ้งเลยไม่ได้สนใจ ไม่เสียเวลาด้วยนะคือมันฉลาดในการเรียนรู้ภายในของมันเหมือนจะบอกว่าโง่มันก็รู้เรื่องอยู่ จะบอกว่าฉลาดไหมมันก็ไม่ได้ฉลาดอะไร แต่มันก็เรียนรู้ได้ แล้วคนที่เป็นอย่างนี้ยครับอาจารย์ครับ จะสามารถทำงานอยู่กับทางโลกได้ไหมครับ หรือว่าต้องออกบวชครับ มันก็พอทำได้อยู่นะก็คือทำได้อยู่แต่ใจมันไม่เอาเหมือนเมื่อก่อน มันไม่คล่องตัวเหมือนเมื่อก่อน ใจมันจะรู้สึกว่ามันวนอ่ะ มันวนนะจะเริ่มเป็นกายวิเวก มันจะเริ่มแบบรู้เด่นความรู้จะเด่นนะเด่นแล้วก็จะวิเวกออกมา วิเวกสงัดจากอารมณ์ สงัดจากคนอยู่แต่กับตัวเองได้แค่อยู่กับตัวเองได้ไม่ต้องมีใครมายุ่งก็อยู่ได้อยู่คนเดียวได้อย่างเงี้ยนะอาการจะเป็นประมาณนี้ กราบนมัสการพระอาจารย์ตะวันครับ การใช้สารสกัดจากกัญชาเพื่อบำบัดความเจ็บปวด และให้นอนหลับเป็นประจำจะผิดศีล 5ไหมครับ ไม่ผิดนะ เป็นยา เป็นคีลานะต้องแยกให้ออกเนาะการฝึกกำลังสติแล้วยังต้องการทางทรัพย์ทางโลกควรตั้งจิตอธิษฐานยังไง แล้วเป็นเรื่องที่ผิดมากไหมครับ ไม่ผิดนะอย่างที่เหมือนคนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่แหละก็อยากทำบุญด้วยแต่ก็อยากจะมีทรัพย์สมบัติไว้เลี้ยงดูครอบครัวด้วยบริษัทบริวารด้วยอย่างเงี้ยนะไม่ได้ผิดอะไรนะมันจะเหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดนี่แหละถ้าเราเกื้อกูลประโยชน์ต่อโลกได้โลกก็เกื้อกูลประโยชน์ต่อเราลองไปพิจารณาดูน้อมกราบสาธุค่ะ
เราจะระงับความอยากให้มันลดน้อยลงได้อย่างไรคะคิดว่ามันจะลดลงแต่มันกลับมาอีกค่ะกับสาธุ ฝึกสติไปเรื่อยๆให้มีกำลังเนาะเหมือนเราตั้งใจว่าจะไม่กินข้าวเย็นครับอาจารย์ครับ แต่ก็สู้มันไม่ไหวครับ ก็ต้องสู้ให้ไหวเขาเรียกว่าต้องฝึกฝน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสิ่งเร้านั่นแหละคือเหตุที่เราจะได้บำเพ็ญเชื่อไหมว่าตอนที่เราบำเพ็ญอยู่เนี่ยมันรู้สึกเหมือนได้เข้าเฝ้าพระราชาเหมือนพระราชาเรียกเข้าเฝ้าแบบโอ้เวลาที่เขามาขออย่างเงี้ยนะเขามาขอความอนุเคราะห์ทางนั้นทางนี้อย่างเงี้ยนะในความรู้สึกภายในใจลึกๆของเราเนี่ยเหมือนกับได้เข้าเฝ้าพระราชาเหมือนพระราชาแบบเรียกมาเข้าเฝ้าแล้วอ้าวมันเป็นความกระหยิ่มอยู่ภายในเหมือนกับว่ามันเป็นโอกาสที่เราได้ต่อสู้อ่ะนั่นแหละไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะกับพระอาจารย์ครับ เรารู้สึกว่าเราทุกข์เหนื่อยล้ากับกิจกรรมบนโลกเหมือนต้องฝืนใจทำงาน ก็เลยทำให้เหนื่อยมาก แต่ถ้าไม่ทำก็จะทำให้บุตรภรรยาลำบาก อยากออกบวชเหมือนพระอาจารย์ มีวิธีไหนที่จะสละตัวออกบวชได้ครับสาธุ ก็บวชล้นแล้วก็พาลูกเมียมาบวชด้วย เห็นปะแต่ความเห็นอาจจะไม่ตรงกันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่วิสัยของใครของมันถึงบอกว่านิสัยวาสนาของคนมันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยอยากบวชมากแต่มันมีสายใยร้อยลัดยังไม่ถึงเวลามันก็มาไม่ได้แต่บางคนเนี่ยกำลังเต็มแล้วก็ช้างฉุดก็ไม่อยู่ละนะมันจะต้องรู้ด้วยตัวเองหนทางนี้เป็นหนทางที่เธอต้องตัดสินใจด้วยตัวของเธอเองนะหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวไปถามใครไม่ได้หรอกหนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบายไม่ได้หมายความว่าบวชมาแล้วมันจะสบายอะไรมันจะขัดใจมากนะมันจะละเอียดไปเรื่อยๆมันจะมีเรื่องให้มันเห็นภายในใจเราเรื่อยๆละเอียดเข้าไปเป็นชั้นไปนะหนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้ในระหว่างทางคือมันต้องสละเข้ามาอย่าไปมองเผื่อมันต้องสละเข้ามาหนทางนี้เธออาจตายได้ในระหว่างทางคืออาจจะตายก่อนที่จะถึงที่หมายแต่เธอต้องสละเข้ามาหนทางนี้เท่านั้นที่จะนำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์ไปได้ไม่มีทางอื่นเลยแต่ต้องเช็คตัวเองว่าเธอพร้อมแล้วหรือคือเราพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งนั้นแล้วหรือยังเราพร้อมที่จะเผชิญกับความพัดพลาดแล้วหรือยังเราพร้อมที่จะสละชีวิตของตัวเองแล้วหรือยังเรียกว่าตายในทางโลกแต่ว่ามาเกิดใหม่ในทางธรรมยิ่งดูลมยิ่งเห็นความทุกข์ตลอดจนบางทีน้ำตานองหน้าแต่ในขณะเดียวกันก็เห็นต้นเหตุที่เกิดทุกข์เช่นกันค่ะกราบสาธุค่ะ ดีแล้วเก่งมากนะ
เวลาทุกข์มันเป็นเนี่ยมันเหนือคำอธิบายน้ำตานี่พังลงมาเลยมันจุกอยู่ภายในไม่รู้จะอธิบายยังไงเวลามันเป็นนะจุกมันแบบมันทุกข์อ่ะมันบีบคั้นอยู่ภายในไม่มีถ้าไม่เป็นเราไม่รู้หรอกมันต้องเป็นกับตัวเอง ตอนนี้เหลือแค่ต้องปฏิบัติแล้วครับผมนึกคำถามไม่ออกครับอนุโมทนาเนาะนะแสดงว่ามันหายสงสัยนะหายสงสัยแล้วก็พร้อมที่จะลงมือแล้วล่ะนะพร้อมบวชเลยก็ว่าได้นะจะว่าบวชเลยก็ได้ถ้าอย่างนี้นะเมื่อเราปรับความเห็นของเราได้ตรงกันแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีคำสงสัยอะไรต่อกันมันมีแต่ว่าจะเมื่อไหร่เท่านั้นเองเมื่อไหมเมื่อไหร่ที่เราจะเดินทางเท่านั้นเองตอนนี้ทุกข์ใจรู้สึกบีบคั้นมากแต่ก็รู้ว่าเพราะใจเราเองที่ตัดสิ่งกระทบได้ช้าก็พยายามรู้สึกตัวอยู่ค่ะขอกำลังใจจากพระอาจารย์ด้วยค่ะดีแล้วนะดีแล้วดีมากเลยนะดีแล้วอนุโมทนาเนาะทำต่อไปเรื่อยๆนะอย่าย่อท้ออย่าท้อถอยนะทุกครั้งที่ได้ต่อสู้ในความรู้สึกมันจะเหมือนกับเราได้มีโอกาสเข้าเฝ้ากับพระพุทธเจ้ามีบางวันที่เรายุ่งกับงานแล้วดูลมน้อยลงทำให้เรารู้ถึงความทุกข์คืออยู่แบบนั้นไม่ได้แต่ความคล่องยังมีอยู่ต้องทำอย่างไรต่อคะเรียนรู้ในการยอมรับโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปตัดสินอะไรทำลายความเห็นของตนออกเสียเพราะความเห็นของเรานี่แหละทำให้มันขวางกั้นนะอาจารย์ครับการทำลายความเห็นเนี่ยคือปัจจัยหลักเลยไหมครับอาจารย์ครับในการฝึกฝนครับแน่นอนมันรวมลงอยู่นั่นหมดเลยทั้งทุกข์ทั้งเหตุแห่งทุกข์นะทิฏฐิความเห็นนี่แหละคือตัวตนตอนเข้าพรรษาเขายังบวชได้ไหมครับบวชได้ไม่มีใครห้ามหรอกการสละการสละวางอารมณ์ทางจิตนั้นยากมากการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยได้ฟังคลิปพระอาจารย์ตะวันแล้วทำให้แยกแยะอะไรได้ชัดเจนขึ้นกับขอบพระคุณพระอาจารย์ครับก็อนุโมทนาเนาะสำหรับคนที่ได้ประโยชน์จากการได้ยินได้ฟังเนาะนั่นแหละคือจุดประสงค์เพื่อให้กำลังใจกับคนที่ยังเห็นทางไม่ชัดนะคนที่เขาได้เห็นได้ยินได้ฟังก็เกิดกำลังใจขึ้นมาหรือว่ามองเห็นหนทางได้ชัดขึ้นนะแบ่งปันประสบการณ์ที่จะพอเกื้อกูลประโยชน์ในการเดินทางทางนี้เนาะนั่นแหละคือจุดหมายเนาะอนุโมทนาด้วยนะพระอาจารย์ครับ
ได้ยินเสียงมีคนมาสั่งในหูต้องแก้ยังไงครับ โฟกัสที่ลมหายใจ เสียงนี่มันเป็นเสียงที่มันปรุงขึ้นมาเองหรือว่าเสียงข้างนอกเข้ามาครับอาจารย์ครับ โฟกัสที่ลมหายใจจบเลย ไม่ต้องไปถามหาว่ามันมาจากไหนนะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ เมื่อหลักตั้งมั่นแล้วมันจะรู้เอง มันจะมีความฉลาดในการเรียนรู้ของมันเอง หลักจับตรงนี้ให้ได้ก่อน เดี๋ยวมันจะรู้เองทีนี้จุดประสงค์สำคัญเลยคือหลักสติ เมื่อหลักสติมีกำลังขึ้นมาเนี่ย มันจะมีความฉลาดในการเรียนรู้แยกแยะของมัน เป็นความอัศจรรย์ของการเพาะบ่มจิตตภาวนาสำหรับตัวของเราเองนะเมื่อก่อนมันโง่จะตายนะแต่พอได้อบรมจิตตภาวนาเนี่ยโอ้ยอัศจรรย์เรื่องที่ไม่เคยน่าจะเข้าใจมันเข้าใจได้เฉยเลย โดยเฉพาะธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งขนาดนี้ไม่น่าเชื่อโอ้เราเซ่อๆซ่าๆยังรู้ยังเห็นได้เนาะหลายๆคนนี่มีความละเอียดประณีตยิ่งกว่าเราเยอะแยะนะอบรมจิตตภาวนามันก็จะคล่องตัวในการศึกษาได้เร็วขึ้นนะฝึกสติให้มีกำลังสมาธิมีกำลังก็จะเกื้อกูลการศึกษานี่มันจะแยกแยะออกได้ด้วยตนเองนะ ขอกราบสอบถามพระอาจารย์ครับ นั่งสมาธิจนสงบลมหายไปตัวรู้เด่นชัดขึ้นมาแทนลมทนจนใจจะขาดอึดอัดมากปล่อยให้ขาดไปเลยได้ไหมครับแบบนี้คือเพ่งลมใช่ไหมครับสามารถปฏิบัติแบบนี้ต่อได้ไหมครับได้นะอดทนเอาอดทนสู้เอาเนาะได้เลยประสบการณ์มันจะสอนเราการเดินทางนี้นะการเดินทางนี้มันต้องอาศัยประสบการณ์เนาะมันจะต้องเห็นด้วยตัวเองนะถามบ้างเราก็ไม่ได้ตอบทุกคำถามถ้าสังเกตเนาะนะเราจะบางคำถามเราจะไม่ตอบให้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะมันสอนกันทั้งหมดไม่ได้มันต้องไปเห็นด้วยตัวเองนะได้แต่ให้กำลังใจกันนะแต่บางอย่างต้องเห็นได้ด้วยตนเองเราทำผิดศีลนิดเดียวทำไมมันเสียดแทงใจมากพอเราทำความดีใจเรากับฟูเจ้าค่ะสังเกตดูเวลาทำบุญเนี่ยโอ้ยเหมือนลอยอยู่ในก้อนเมฆลอยอยู่ในก้อนเมฆเบาพอทำบาปนิดเดียวเหมือนตกลงมาจากก้อนเมฆตุ๊บ กว่าจะเบาทีนี้เห็นไหมน้ำหนักมันต่างกันบางทีเนี่ยโอ้เราทำคุณงามความดีกว่าจะเบาได้เนี่ยละเอียดประณีตมากกว่าใจจะยกขึ้นได้แต่พอทำชั่วปุ๊บเนี่ยตกสวรรค์เลยตุ๊บโอ้จุกเลยทีนี้นะเพราะฉะนั้นไม่ควรประมาทในกรรมชั่วแม้เพียงเล็กน้อยนะการติดวิตกกังวลมีทางแก้ไหมครับต้องฝึกสติให้มีกำลังเนาะเวลานั่งสมาธิแล้วเราฟังธรรมไปด้วยได้ไหมครับได้เลยยิ่งดีนะถ้าธรรมะของครูบาอาจารย์ที่ท่านมีคุณธรรมภายในใจเนี่ยมันจะมีเหมือนกระแสบางอย่างที่เราได้ยินเสียงของธรรมะไปสัมผัสมันสัมผัสไม่ใช่แค่หูนะมันสัมผัสไปยันหัวใจเลยจิตสงบได้เร็วนะคนที่มีกระแสของธรรมะครูบาอาจารย์องค์ไหนที่มีอาจมีธรรมเนี่ยท่านพูดธรรมะท่านพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เราฟังเนี่ยใจได้สัมผัสเนี่ยมันจะรวมเร็วมันจะแตกต่างจากการที่เราปฏิบัติเองเนี่ยโอ้ยกว่าจะสงบได้ใช้เวลานานมากแต่พออยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ได้ยินท่านพูดไม่กี่คำนะมันเป็นสมาธิมันตั้งมั่นรู้เด่นขึ้นมาพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
นี่ความอัศจรรย์ของธรรมะมันเหนือกว่าภาษาพูดมันเป็นความรู้ภายในที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่มันเป็นอยู่ภายในแยกจิตและกายเราจะทราบได้อย่างไรคะ ไปถามตัวเองไม่ต้องมาถามเราเนาะอะไรเป็นกายก็ไปเรียนรู้เองอะไรคือจิตมันเป็นยังไงให้เรียนรู้เอาตัวเนี้ยอารมณ์ความคิดนะร่างกายไปเรียนรู้ดูต้องการทำต้องทิ้งโลกเลยใช่ไหมคะ มันต้องเห็นที่สุดของโลกมันถึงจะเห็นธรรมนะถ้าสงสัยโลกอยู่ปฏิบัติไปก็สงสัยโลกอีกแล้วธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่พอแล้วคือประจักษ์แล้วนะแต่ถ้าเรายังไม่รู้จักโลกนะไม่มีทางรู้จักธรรมเพราะมันเป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันเหมือนความมืดกับความสว่างมันต้องไปด้วยกันเหมือนบุญกับบาปมันเป็นสิ่งที่จะเกื้อกูลกันท่านพระอาจารย์เจ้าคะทำไมมันรู้สึกทุกข์แบบไม่มีสาเหตุ ทุกข์ภายในไม่สามารถอธิบายได้เลย มันทุกข์เรื่องอะไรน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ นี่แหละให้สังเกตดูอย่างเดียวนะเนี่ยแหละถูกแล้วให้สังเกตดูความบีบคั้นของใจอย่างเดียวเรียนรู้ในการยอมรับมันให้ได้อันนี้เรียกเป็นแบบอัตโนมัติมันจะเป็นอาการแบบเด็กโอ้มันจะบีบคั้นมากจนตอกหนีไม่พ้นให้เอาลมหายใจเป็นเครื่องระลึกแล้วหลักมันจะมาจับที่ลมหายใจเมื่อหลักจับที่ลมหายใจได้แล้วมันถึงจะเห็นมันจะฝ่าฟันมรสุมนั้นไปได้พายุแห่งความทุกข์มันโหมกระหน่ำเข้ามาเหมือนพายุมันบีบคั้นมากเลยแต่ถ้าเรามีใจจดจ่อตั้งมั่นแน่วแน่เนี่ยมันจะผ่านไปได้อายุ65ยังบวชที่วัดพระอาจารย์ได้ไหมคะ ผู้หญิงครับ ผู้หญิงยังไม่แก่นะอายุ65เนี่ยเรียกน้องได้อยู่ได้เลยน้อง บวชก่อนให้เป็นพี่เนาะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ หนูเพิ่งปฏิบัตินั่งสมาธิเจ้าค่ะ อยากตัดนิวรณ์ให้ขาดช่วยสั่งสอนหน่อยเจ้าค่ะ มันต้องอดทนต่อสู้อำนาจของนิวรณ์เนี่ยนะอดทนต่อสู้ฝึกฝนตัวเองนะฝืนอารมณ์ตัวเองนะฝืนความง่วงเหงาหาวนอนฝืนความลังเลสงสัยนะความขี้เกียจขี้ค้านความเพลินหักออกจากมันมาได้หรือเปล่าใจที่มันพัวพันอยู่กับเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างเงี้ยหักอารมณ์เหล่านั้นได้หรือเปล่าถ้าหักได้ก็ต่อสู้ได้แน่นอนนะขอกลับเรียนถามท่านมันมีความร้อนภายในกาย แต่โยมก็ใช้วิธีเป่าลมความร้อนก็คลายได้บ้างเจ้าค่ะไม่ทราบว่าโยมทำถูกไหมเจ้าคะได้อยู่บางคนนี่ลงไปแช่ในน้ำเลยนะ มันร้อนไม่รู้ทำไงระบายความร้อนนะครับ1 ชั่วโมงแล้วครับอาจารย์ครับโอเคก็ขออนุโมทนาเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุ